สวัสดีค่ะทุกคน CMP รีวิวกลับมาอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะจะพามาดูเครื่องเขย่าสแตนเลสงานคัดแยกวัตถุดิบที่ต้องการความแม่นยำและความสะอาดระดับอุตสาหกรรมค่ะผลิตจากสแตนเลสสตีลคุณภาพสูงทนทานต่อการกัดกร่อนไม่เป็นสนิมปลอดภัยตามมาตรฐานอุตสาหกรรมและเคมีเลยค่ะเหมาะมากกับงานที่ต้องการความสะอาดสูงสุดเลยค่ะระบบเขย่าเนี่ยให้แรงสั่นสะเทือนที่สม่ำเสมอควบคุมความเร็วได้ตามความต้องการช่วยให้การคัดแยกวัตถุดิบเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สำคัญเลยนะคะลดการสูญเสียและเพิ่มความเร็วในการผลิตได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนี้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ